동영상으로 함께 예배드리는 분들과 함께 오늘은 요한복음 21장 17절의 말씀으로 우리의 신앙을 확신하도록 하겠습니다. ขอทุกท่านที่นมัสการอยู่ที่นี่และทางออนไลน์เราจะสารภาพความเชื่อในยอห์นบทที่21ข้อที่17ด้วยกันนะครับว่า 베드로가 근심하여 가로되 주여 모든 것을 아시오매 내가 주를 사랑하는 줄을 주께서 아시나이다. 예수께서 가라사대 내 양을 จง 먹이라. เลี้ยงดูแกะของเราเถิดอาเมน 아멘. 우리 옆에 분들을 축복해 주시기 ขอให้ 바랍니다. เราอวยพรคนข้างๆของเราครับ 하나님께서 당신에게 양떼를 사랑하는 복을 พระเจ้า 주셨습니다. ทรงมอบพระพรของการรักลูกแกะให้แก่ท่าน 오늘 예수님께서 베드로에게 내 양을 먹이라 그랬어요. วันนี้พระเยซูทรงตรัสแก่เราครับตรัสแก่เปโตรครับว่าจงเลี้ยงดูแกะของเรา 내 양을 먹이라는 것은 곧 내가 내게 맡긴 자들을 사랑하라는 거예요. นั่นหมายความว่าคำว่าจงเลี้ยงดูลูกแกะของเรานั่นหมายความว่าผู้ที่พระเจ้ามอบให้เรารับผิดชอบเราต้องรักษาเขา 사랑하라는 것은 곧 복음을 전하라는 หรือ 거예요. ก็คือรักเขานะครับนั่นหมายความว่าให้ประกาศข่าวประเสริฐ 근데 그 양떼를 사랑하고 복음을 전하기에 앞서 먼저 해야 되는 것이 뭐냐면 ทุกท่านครับแต่ก่อนที่เราจะรักลูกแกะนะครับและก่อนที่เราจะให้ความรักเนี่ยก่อนหน้านั้นเราต้องทำอะไรครับ 우리가 예수님을 사랑하는 거예요. เราต้องรักพระเยซูก่อนครับ 우리가 예수님을 사랑할 때 ในตอนที่เรารักพระเยซู 곧 하나님의 사랑을 할 때 이웃을 사랑할 수 있는 겁니다. หรือถ้าพูดใหม่คือในตอนที่เรารักพระเจ้าได้เราถึงจะรักเพื่อนบ้านเราได้ครับ 하나님 사랑 없이 우리가 사랑하는 이웃 사랑은요 우리의 의예요. การรักเพื่อนบ้านโดยปราศจากความรักที่มาจากพระเจ้านั่นคือความตั้งใจของตัวเราเอง 하나님 사랑으로부터 이웃 사랑이 이어져야 되는 겁니다. แต่ความรักเพื่อนบ้านของเราต้องมาจากการที่เราได้รับความรักของพระเจ้าก่อนครับ 근데 지금 우리가 하나님께서 우리에게 맡긴 양떼를 사랑하지 않는 것은 뭐냐면 แล้วการที่เราไม่รักลูกแกะที่พระเจ้ามอบให้ 예수님과 그 사람들이 변한 게 아니고 우리가 변한 거예요. คืออะไรครับไม่ใช่พระเยซูกับสาวกที่เปลี่ยนแต่เราต่างหากครับที่เปลี่ยนไป 저와 여러분들이요 สำหรับเรานะครับทุกท่าน 예수를 믿었다는 것은 การที่เราบอกว่าเราเชื่อพระเยซูนะครับ 엄청난 기적이 일어난 거예요. คือการอัศจรรย์ที่ยิ่งใหญ่มากๆกำลังเกิดขึ้นในชีวิตของเรา 그 증거가 뭐냐? แล้วหลักฐานนั้นคืออะไรทราบไหมครับ 신분이 바뀐 ส 겁니다. ถานภาพของเราถูกเปลี่ยนครับ 전에는 우리가 사단의 เมื่อ 자녀였어요. ก่อนเราเป็นลูกของมาร 예수 그리스도를 통해서 하나님의 자녀가 된 แต่โดย 거예요. ผ่านองค์พระเยซูคริสต์เราได้กลายเป็นลูกของพระเจ้า 근데 신분이 바뀐 거지 แล้วสถานภาพของเราเปลี่ยนครับ 우리의 인생이 바뀐 건 아니거든요. แต่ชีวิตเราไม่เปลี่ยน 우리의 신분이 바뀐 만큼 그것에 감사하는 만큼 우리의 인생이 바뀌게 돼 있어요. แล้วชีวิตของเราจะเปลี่ยนตอนไหนครับในตอนที่เราขอบพระคุณในการที่สถานภาพของเราเปลี่ยนแปลงไปมากแค่ไหน ชีวิตของเราก็จะเปลี่ยนแปลงไปมากเท่านั้น 우리의 신분은 바뀌었는데 인생이 안 바뀌었다는 증거가 뭐냐? หลักฐานที่บ่งบอกว่าสถานภาพของเราเปลี่ยนแล้วแต่ชีวิตเราไม่เปลี่ยนคืออะไรรู้ไหมครับ 여전히 우린 상처 속에 있거든요. เรายังคงอยู่ในบาดแผลอยู่ครับ 그래서 우리의 상처가 회복돼야 돼요. เพราะฉะนั้นบาดแผลของเราต้องได้รับการรื้อฟื้น 그다음에 우리가 상처와 함께 회복돼야 되는 것이 뭐냐면 이 사랑이 회복돼야 되는 거예요. และอีกหนึ่งสิ่งที่ต้องได้รับการรื้อฟื้นพร้อมกับบาดแผลคือความรักครับ 그 회복되는 것은 내가 회복되면 되는 거예요. แล้วเราต้องได้รับการรื้อฟื้น 하나님은 여전히 우리를 그리스도 안에서 사랑하고 계시고 พระเจ้ายังคงรักเราในพระคริสต์อยู่เสมอ 그 하나님께서 우리에게 맡겨진 사람들은 여전히 우리를 기다리고 และ 계십니다. เราลูกแกะที่พระเจ้ามอบให้กับเราเขาก็รอคอยเราอยู่ครับ 그래서 내가 변하는 거, 내가 회복하는 것이 중요한 거예요. งั้นสิ่งที่สำคัญคือเราเปลี่ยนและเราได้รับการรื้อฟื้นครับ 오늘 그 사랑이 회복되는 날이 되시기를 예수 그리스도 이름으로 ขอ 축복합니다. อวยพรในพระนามพระเยซูคริสต์นะครับที่วันนี้ความรักของเราจะได้รับการรื้อฟื้น 롯과 소돔을 기억하라는 제목의 말씀으로 말씀을 나누도록 วัน 하겠습니다. นี้เราจะแบ่งปันพระวจนะโดยหัวข้อจงจดจำโลดและเมืองโซโดมครับ 결론적으로 말씀드리면은요. ถ้าในบทนำนี้ 지금 롯의 때가 오고 있어요. ยุคของโลดกำลังมาถึงครับ 롯의 때가 어떤 때냐? แล้วยุคของโลดเป็นยุคแบบไหน 성경은 롯의 때를 음란한 시대라고 얘기를 해요. พระคัมภีร์บอกแบบนี้ครับว่าช่วงยุคสมัยของโลดนั้นเป็นยุคสมัยแห่งความลามก 그 음란이 어느 정도냐? 중독 정도예요. และความลามกนั้นหนักขนาดไหนหนักถึงขั้นเสพติดครับ 대표적인 것이 음란 중에 대표적인 것이 동성애인 거예요. และหนึ่งในตัวแทนในเรื่องนี้ว่ามันคือความเสพติดนั่นคือการลักร่วมเพศครับ 그럼 우리가 롯의 때가 언제가 롯의 때인가? งั้นเราจะมาดูได้ยังไงครับว่าเมื่อไหร่คือช่วงเวลาของโลด 이 롯의 때는 이미 성경에 기록된 대로
창세기 19장에 이미 롯의 때가 와 있는 ช่วง 겁니다. เวลาของโลดนั้นมาถึงแล้วครับตั้งแต่ปฐมกาลบทที่ 근데 이것이요 부분적인 거에서 전체적으로 일반적인 거에서 대중적으로 확산되는 19 거예요. แต่จากบางส่วนไปสู่ทุกส่วน จากแค่เรื่องไม่เคยปกติกลายเป็นเรื่องปกติ 지금 이것은 계속돼서 진행되고 있거든요. และสิ่งเหล่านี้ยังคงดำเนินต่อมาจนถึงทุกปัจจุบันนี้ครับ 여러분 그래서 개인이요 ทุกท่านครับเพราะฉะนั้นส่วนตัวเรานะครับ 음란의 상태가 심각해지면 ถ้าส่วนตัวหรือบุคคลมีความลามกมากขึ้น 그게 개인의 종말이고 สิ่งนั้นจะนำไปสู่วาระสุดท้ายของคนคนนั้น 시대가 음란으로 깊이 빠져버리면 ถ้ายุคสมัยนั้นเข้าสู่ความลามกมากขึ้น 그 시대가 시대의 종말을 맞는 겁니다. และจมปักอยู่ในนั้น ยุคสมัยนั้นแหละครับที่จะนำมาสู่วาระสุดท้าย 그 개인의 종말과 시대의 종말의 때에는 어떤 일이 있는가? งั้นในช่วงวาระสุดท้ายของคนส่วนตัวกับยุคสมัยมันจะนำมาสู่อะไร 지금은 우리가 시간이 많다고 얘기를 합니다. ตอนนี้เราพูดว่าเรามีเวลาเยอะครับ 우리 젊은 사람들 같은 경우는 아직 시간이 많이 남았는데 สำหรับวัยรุ่นอย่างเราเวลาเราเหลืออีกเยอะถูกไหมครับ 근데 그 종말의 때가 오면 แต่เมื่อวาระสุดท้ายมาถึง 시간이 많은 게 아니라 시간이 없습니다. เวลาจะไม่มีเยอะแล้วครับจะมีน้อยลง 지금 우리는요 돈을 좋아해요. ตอนนี้เราชอบเงินครับ 누구나 모든 사람이 돈을 좋아해요. ไม่ว่าใครบนโลกใบนี้มนุษย์ทุกคนชอบเงิน 근데 개인의 종말과 시대의 종말의 때가 오면 แต่เมื่อถึงวาระสุดท้ายของส่วนตัวและยุคสมัย 그 돈이 เงินเหล่านั้นนะครับ 필요가 없어집니다. จะไม่จำเป็นอีกต่อไปครับ 많은 사람들이 권력을 원해요. ผู้คนมากมายในโลกต้องการอำนาจ 그 권력을 원하지만 ต้องการอำนาจนะครับ 개인과 시대의 종말이 오면요 แต่เมื่อถึงวาระสุดท้ายของส่วนตัวและยุคสมัย 그 권력은 쓸 데가 없어지는 거예요. อำนาจเหล่านั้นจะไม่มีที่ให้ใช้แล้วครับ 여러분 종말의 때가 어떤 때냐? ทุกท่านครับวาระสุดท้ายคือวาระแบบไหน 급해지는 거예요. ทุกอย่างจะเร่งรีบครับ 이미 늦은 거예요. มันสายเกินแก้แล้วครับ 돌아갈 수 없는 거예요. ไม่สามารถที่จะย้อนกลับไปได้ 그 개인과 시대의 종말은 반드시 온다는 และวาระ 겁니다. สุดท้ายของส่วนตัวและยุคสมัยมันจะมาถึงอย่างแน่นอน 그걸 오늘 본문 말씀을 통해서 확인해 보면요. งั้นเราจะมายืนยันเรื่องราวเหล่านี้โดยผ่านเนื้อหาของวันนี้ครับ 롯의 믿음인데 어떤 믿음이냐? 소알의 믿음이에요. ความเชื่อของโลดครับแต่เป็นความเชื่อแบบไหน เป็นความเชื่อของโลดที่มีต่อเมืองโซอาครับ 이 소알성은요 เมืองโซอานี้นะครับ 도피성이에요. เป็นเมืองลี้ภัยครับ 글로 피하는 자는 전부 살게 돼 있어요. ผู้ที่ลี้ภัยไปอยู่ที่นั่น ทุกคนจะรอดครับ 근데 이 소알성은 아주 작은 แต่เมือง 성이에요. โซอาเป็นเมืองที่เล็กมากครับ 그래서 이 소알성의 믿음이라는 게 도피성의 믿음으로 롯이 가져야 되는 건데 นั่นหมายความว่าความเชื่อของโลดต้องเป็นความเชื่อของเมืองลี้ภัย 롯은 그 진정한 소알성의 의미보다는 겉으로 보여지는 작은 성을 보는 그 작은 믿음이에요. แต่ว่าความเชื่อของเขาไม่ใช่ความเชื่อที่มองว่าโซอาเป็นเมืองลี้ภัย แต่เขามองเพียงแค่ว่าโซอาเป็นเมืองที่เล็ก ความเชื่อของเขาจึงเล็กน้อยครับ 여러분 믿음이면 믿음이지 무슨 작은 믿음이 있고 큰 믿음이 있습니까? ทุกท่านครับความเชื่อก็ความเชื่อสิครับทำไมต้องเป็นความเชื่อน้อย หรือความเชื่อมาก 있어요. แต่มันมีนะครับ 작은 믿음이 뭐냐? ความเชื่อเล็กน้อยคืออะไร 믿음이 없는 게 아니라 믿음이 있는데 ไม่ใช่ไม่มีความเชื่อนะครับ มีความเชื่อ 아직 세상의 것이 내가 갖고 있는 믿음보다 더 크게 보이는 거예요. แต่ยังคงมองเห็นว่าโลกใหญ่กว่าความเชื่อของตัวเอง 롯이 아브라함께 함께 같이 시작했던 사람이에요. โลดคือหนึ่งคนที่เริ่มต้นพร้อมกับอับราฮัมครับ 당연히 믿음이 있었지요. แน่นอนเขาว่าเขามีความเชื่อ 근데 안타깝게도 그 롯의 믿음은 작은 거예요. แต่สิ่งที่น่าเสียดายคือความเชื่อของโลดนั้นเล็กน้อยครับ 세상의 것이 너무 크게 보이다 보니까 자기의 믿음이 작아진 거예요. เพราะเขามองเห็นสิ่งที่เป็นของโลกใหญ่กว่าความเชื่อของเขาจึงเล็กลง 그 증거가 뭐냐? แล้วหลักฐานนั้นคืออะไรทราบไหมครับ 소알성에 있어도 되는데 จริงๆเขาอยู่เมืองโซอาก็พอครับ 그 소알성이 불안하니까 산으로 도망가는 거예요. แต่เพราะเขารู้สึกว่ามันไม่ปลอดภัยเขาเลยหนีไปที่ภูเขา 근데 원래 이 산으로 도망가는 것은 처음부터 천사가 이야기한 거예요. จริงๆแล้วการที่เขาต้องหนีไปที่ภูเขานั้นคือสิ่งที่ทูตสวรรค์บอกไว้ตั้งแต่ก่อนหน้านั้นแล้ว 처음부터 믿고 순종했으면 ถ้าเขาเชื่อตั้งแต่แรกและเชื่อฟังตั้งแต่แรก 멸망에서 해방된 거지요. เขาก็จะหลุดพ้นออกมาจากความพินาศ 근데 믿지만 믿는다고 하면서 순종은 안 한 แต่ 거예요. เขาบอกว่าเขาเชื่อครับ แต่เขาบอกเชื่อแต่ไม่ได้เชื่อฟัง 그래서 여러분
믿으면 순종하게 돼 있어요. เพราะฉะนั้นทุกท่านครับถ้าเราเชื่อนะครับเราจะเชื่อฟังครับ 우리 믿음의 크기가 어느 정도냐? 순종하는 만큼이에요. ขนาดความเชื่อของเราขึ้นอยู่กับอะไรขึ้นอยู่กับการเชื่อฟังของเราครับ 우리가 말씀 앞에 얼마만큼 순종하느냐가 우리 믿음의 크기입니다. เราเชื่อฟังต่อหน้าพระวจนะคำของพระเจ้าแค่ไหนนั่นคือขนาดของความเชื่อของเรา 여러분 작은 믿음은요 결코 세상을 이길 수가 ทุ 없어요. กท่านครับความเชื่อเล็กน้อยไม่สามารถเอาชนะโลกได้ครับ 큰 믿음만이 세상을 이기는 มี 거예요. เพียงแค่ความเชื่อที่ยิ่งใหญ่เท่านั้นที่จะเอาชนะโลกได้ 그럼 큰 믿음은 어떤 งั้น 믿음이냐? ความเชื่อใหญ่คือความเชื่อแบบไหน 바뀌는 겁니다. คือการมอบฝากครับ 그 말씀을 들었으면 그 말씀에 내 삶을 내 문제를 맡기는 거예요. เมื่อรับฟังพระวจนะคำแล้วเอาปัญหาของเราเอาชีวิตของเรามอบฝากไว้ในพระวจนะนั้น 맡긴 증거는 뭐냐? แล้วหลักฐานที่บ่งบอกว่าเรามอบฝากคืออะไรครับ 평안해지고 자유로워지는 เรา 거예요. มีสันติสุขและเรามีเสรีภาพครับ 맡겼는데도 여전히 평안하지 않고 자유롭지 않다. มอบฝากแล้วแต่เรายังรู้สึกว่าไม่สบายใจยังรู้สึกว่ามันไม่มีเสรี 믿긴 믿어서 맡겼는데 작은 믿음인 거예요. เชื่อครับเราเชื่ออยู่แต่เป็นความเชื่อที่เล็กน้อยครับ 큰 믿음은 ความเชื่อที่ยิ่งใหญ่ 맡기고 나니까 พอมอบฝากไปแล้ว 자유로워지고 มีเสรีภาพ 평안해지는 거예요. มีสันติสุข 그래서 기다릴 수 있는 거예요. จึงสามารถรอคอยได้ 그냥 기다리는 것이 아니라 ไม่ใช่รอคอยเฉยๆแบบไม่ทำอะไรนะครับ 하나님이 하시는 것을 바라보면서 기다리는 거예요. แต่มองไปที่สิ่งที่พระเจ้าจะทรงทำและรอคอย 그래서 저와 여러분들이요. เพราะฉะนั้นทุกท่านครับ 롯이 믿음은 있었는데 그 믿음이 작았다는 사실을 기억해야 돼요. ขอให้เราจดจำไว้ครับว่าโลดมีความเชื่อแต่ความเชื่อของเขาเล็กน้อย 또 롯의 가족들이요. แล้วอีกอย่างหนึ่งครับครอบครัวของโลดครับ 받은 재앙이 오늘 기록돼 있어요. วันนี้เป็นเนื้อหาถึงหายนะที่เกิดขึ้นในครอบครัวของโลดครับ 지난주에도 우리가 말씀을 봤지만 ในสัปดาห์ที่ผ่านมาเราก็ได้ดูพระวจนะไป 이 롯의 사이들이 롯이 전하는 이 하나님의 말씀을 농으로 여겼다 그랬어요. เราลูกเขยของโลดนะครับเขารับพระวจนะเป็นเรื่องล้อเล่น 여러분 여기서 롯의 사이들이 하나님의 말씀을 농담으로 여긴 것도 우리가 중요하게 생각해야 되는데요. แน่นอนครับว่าการที่เขารับเป็นการล้อเล่นเนี่ยเราก็ต้องเห็นว่ามันเป็นสิ่งที่สำคัญนะครับ 또 한 가지 중요하게 생각해야 될 것이 뭐냐면 แต่อีกหนึ่งสิ่งที่เราจำเป็นที่จะต้องให้ความสำคัญด้วยเนี่ยคืออะไร 그 하나님의 말씀을 전한 롯의 상태입니다. คือสภาพของโลดที่ถ่ายทอดพระวจนะคำของพระเจ้าด้วยครับ 또 그 롯의 사이들 입장에서 보면 แล้วถ้าเราดูในมุมของลูกเขยนะครับ 그들의 아내 롯의 딸들의 상태예요. สภาพของลูกสาวของโลดหรือก็คือภรรยาของพวกเขา 이 가족 관계입니다. มันคือความสัมพันธ์ครอบครัวนะครับ 그 가족들의 관계가 ความสัมพันธ์ของครอบครัวนี้ 그 장인어른 롯이 얘기를 했을 때 그 사이가 말을 농으로 받아들였다는 것은 그 가족 관계의 그 어떤 면을 보여주는 거예요. การที่พ่อตาได้พูดบางสิ่งบางอย่างกับลูกเขยแต่ลูกเขยกลับมองว่ามันเป็นการล้อเล่นเนี่ยมันเป็นการบ่งบอกถึงความสัมพันธ์ของครอบครัวของเขาครับ 다른 말로 얘기하면 그 가족들의 평상시의 삶입니다. หรือถ้าพูดเป็นอีกอย่างหนึ่งคือนั่นคือชีวิตประจำวันของพวกเขา 평상시의 관계예요. นั่นคือความสัมพันธ์โดยทั่วไปของพวกเขา 그래서 우리는요 เพราะฉะนั้นสำหรับเรานะครับ 하나님의 말씀을 듣는 데 있어서 ในการที่เรารับฟังพระวจนะคำของพระเจ้า 한 사람이라도 정확하게 듣는 것이 중요하고 แค่หนึ่งคนก็ยังดีครับ ฟังอย่างชัดเจนสำคัญมาก 그 말씀이 삶 속에서 성취되어지는 것을 체험해야 돼요. แล้วเราต้องมีประสบการณ์กับการที่พระวจนะนั้นสำเร็จขึ้นจริงในการดำเนินชีวิตของเรา 롯이 진짜 그 말씀을 진짜로 생명처럼 받아들였다면 ถ้าโลดรับพระวจนะนั้นด้วยชีวิตจริง 과연 롯의 사이가 그 롯이 전하는 말씀을 농담으로 ๆ 받아들였을까? คิดว่าเราลูกเขยจะรับพระวจนะเป็นคำล้อเล่นไหมล่ะครับ 우리는 농담으로 받아들인 그 사이에게도 문제가 있지만 แน่นอนครับว่าลูกเขยของเขาที่รับเป็นการล้อเล่นก็มีปัญหา 그 사이가 농담으로 받아들일 수밖에 없는 그 가족 관계도 우리는 한번 생각을 해봐야 된다는 แต่ 거예요. เราก็ต้องลองมองย้อนกลับมาถึงความสัมพันธ์ในครอบครัวที่ทำให้เกิดปัญหานี้ด้วย 그리고 그 소금 땅에서 소금 기둥이 된 롯의 아내입니다. แล้วในพื้นที่แห่งนั้นภรรยาของโลดที่กลายเป็นเสาเกลือในเมืองโสโดมครับ 분명히 천사들이 그 소금 땅에서 빠져나올 때 말씀을 전했어요. ทูตสวรรค์บอกชัดเจนนะครับว่าเมื่อออกมาจากโสโดม 뒤를 돌아보지 말아라. อย่าหันกลับไปมอง 머물지 말라. อย่าหยุด 높은 산으로 가라. ไปสู่ภูเขาสูง 분명히
말씀을 전했는데 บอกชัดเจนแล้ว 이 롯의 아내가 뒤를 바라본 거예요. แต่ภรรยาของโลดมองหันหลังกลับไปครับ 뒤를 바라봤다는 그 의미는 뭐지요? แล้วมันหมายถึงอะไรครับทุกท่าน 과거를 바라봤다는 หัน 거예요. กลับไปมองอดีตของตนเองครับ 과거에 집착했다는 ห 거예요. รือถ้าพูดเป็นอีกความหมายหนึงคือเขายึดติดในอดีตของตนเอง 근데 그 위기, 긴박한 상황 속에서 뒤를 돌아봤다는 건 그 평상시의 일상의 삶입니다. งั้นในช่วงยามที่วิกฤตแต่เขายังคงหันกลับไปมองนั่นหมายความว่าเขายึดติดในอดีตครับ 하나님이 원하셨던 것은 무엇이었을까요? สิ่งที่พระเจ้าต้องการคืออะไรครับทุกท่าน 롯과 롯의 그 가족들이 소돔 땅에서 세상의 소금 역할을 하기를 원하셨을 거예요. สิ่งที่พระเจ้าต้องการคือการที่ให้โลดและครอบครัวของเขาทำหน้าที่เป็นเกลือให้กับโซโดม 근데 하나님이 원하신 것은 반대로 แต่ว่าตรงข้ามกับสิ่งที่พระเจ้าต้องการครับ 자기가 원해서 갔던 그 땅에서 แผ่นดินนั้นที่เขาต้องการเขาเลยไป 세상의 소금이 아닌 소돔 땅의 소금 기둥이 된 겁니다. จากเกลือที่ต้องกอบกู้โลกแต่เขากลับกลายเป็นเสาเกลือแทนครับ 그런가 하면 그 롯의 딸들에 대한 얘기도 오늘 마지막 부분에 나오지요. แล้ววันนี้ข้อพระวจนะก็พูดถึงเหล่าลูกสาวของโลดด้วยถูกไหมครับ 이 사실은 엄청난 사실인 거예요. จริงๆความจริงนี้เป็นความจริงที่ช็อกมากนะครับ 롯의 두 딸들이 ลูกสาวสองคนของโลด 아버지를 통해서 자식을 낳았는데 ได้ลูกโดยผ่านพ่อของเขา 그 첫째 딸을 통해서 낳은 자식의 이름이 모압이에요. แล้วลูกคนแรกที่ได้ก็คือโมอาบ 그러니까 그 모압의 이름은 뭐냐? แล้วความหมายของโมอาบคืออะไร 내 아버지로부터라는 뜻이에요. แปลว่าจากบิดาของเราครับ 둘째는 암몬이에요. แล้วลูกสาวคนที่สองได้อัมโมนครับ 벤암미라는 뜻에서 나온 이름인데요. มาจากชื่อของเบนอัมมีนะครับ 내 아버지의 아들이라는 뜻이에요. มีความหมายชื่อว่าลูกของพ่อฉัน 정말 있을 수 없는 일이 일어난 นั่น 거고 หมายความว่าเรื่องที่ไม่อาจเป็นไปได้มันกลับเกิดขึ้น 성경은 있을 수 없는 일을 기록한 และ 거예요. พระคัมภีร์ก็จดบันทึกในสิ่งที่ไม่ควรจะเกิดขึ้น 여러분 우리 성경을 보는 우리 입장에서 보면 이 부분은 기록되지 않았으면 하는 สำ 부분이잖아요. หรับเราที่มองและอ่านพระคัมภีร์ ส่วนนี้เป็นส่วนที่เรารู้สึกว่าไม่อยากให้มันมีบันทึกอยู่ถูกไหมครับ 세상의 불신자들이 보면 오해할 수 있는 เพราะมัน 부분들이잖아요. คือส่วนที่สามารถทำให้ผู้ไม่เชื่อเนี่ยเข้าใจผิดได้ 그런데도 불구하고 แต่ถึงจะเป็นอย่างนั้น 하나님은 모세를 통해서 이 말씀을 기록하게 하셨어요. พระเจ้าก็ยังให้โมเสสจดบันทึกเรื่องเหล่านี้ไว้ 이 성경만이 갖고 있는 은혜입니다. 은혜. นี่เป็นพระคุณที่มีเพียงแค่พระคัมภีร์เท่านั้น 있는 사실을 그대로 기록한 거예요. เขียนตามความเป็นจริง 이걸 볼 때 불신자들이 볼 때 하나님에 대해서 어떻게 ในตอน 생각하겠습니까? ที่ผู้ไม่เชื่อมองมา คิดว่าข้อพระคัมภีร์ข้อนี้เขาจะมองเห็นพระเจ้าว่าเป็นพระเจ้าแบบไหน 하나님이 전능하시다면 어떻게 이런 사실들을 허용하셨을까? พระเจ้าเป็นพระเจ้าผู้ทรงมหิทธิฤทธิ์แล้วพระเจ้าจะอนุญาตแบบนี้ได้ยังไง 근데 하나님은 이것을 허락하신 정도가 아니라 기록하게까지 하셨어요. แต่พระเจ้าไม่ใช่แค่อนุญาตนะครับพระเจ้าบันทึกด้วย 그래서 저와 เพ 여러분들은요. ราะฉะนั้นสำหรับเรานะครับทุกท่าน 롯의 가족들이 받은 이 재앙에 대해서도 기억하셔야 เรา 돼요. ต้องจดจำถึงหายนะของครอบครัวโลดที่ได้รับด้วย 그래서 우리가 롯의 가정을 통해서 얻어야 되는 교훈이 그럼 뭐냐? งั้นบทเรียนที่เราจะได้จากครอบครัวของโลดคืออะไรครับ 첫째가 우리가 선택의 อย่าง 교훈입니다. แรกคือบทเรียนของการเลือกครับ 늘 말씀드리지만요. เหมือนที่พูดมาโดยตลอดนะครับ 우리의 인생은 ชีวิตของเรา 선택의 인생이에요. เป็นชีวิตแห่งการเลือกครับ 근데 우리는 선택하는 것만 늘 생각을 하지요. แต่ว่าเรามักจะชอบคิดแต่เรื่องที่เราเลือก 선택을 하는 거라고 얘기하면 우리는 전부 인정을 합니다. ถ้าเราพูดว่าชีวิตของเราเป็นชีวิตที่เราเลือกเรา 왜요? จะเข้าใจครับ 우리는 하루가 한 달이 1년이 모두 선택 속에 있어요. เพราะว่าวันหนึ่งเดือนปีของเราทั้งหมดล้วนอยู่ในการเลือกเสมอ 근데요. แต่ว่านะครับ 중요한 것은 뭐냐면 สิ่งที่สำคัญคืออะไร 우리도 삶이 선택하는 삶이지만 แน่นอนครับว่าชีวิตของเราคือชีวิตแห่งการเลือก 보이지 않게 우리는요 늘 선택받는 삶이기도 하다는 거예요. แต่ในเวลาเดียวกันโดยที่ตามองไม่เห็นชีวิตของเราเป็นชีวิตที่ได้รับการเลือกด้วยเช่นกัน 첫째로는 우리가 하나님으로부터 선택받는 거예요. อย่างแรกเราต้องถูกพระเจ้าเลือกครับ 그리고 하나님으로부터 선택받은 그것으로 끝나는 것이 아니고요. แล้วไม่จบลงที่การรับเลือกเท่านั้น 우리가 이 땅 살면서 แต่ในแผ่นดินนี้ที่เราใช้ชีวิตอยู่ 많은 선택을 받아요. เราก็จะได้รับการเลือกมากมายเช่นกันครับ
우리가 선택받고 우리가 선택하는 겁니다. เรารับการเลือกและเราก็เลือก 그래서 선택이 중요한 거예요. การเลือกจึงสำคัญมากครับ 오늘 롯의 가족들도 선택의 문제가 있었던 วัน 거예요. นี้ครอบครัวของโลดก็มีปัญหาเรื่องการเลือกเนี่ยแหละครับ 소돔과 고모라의 성, เมืองโซโดมและโกโมรา 그 소돔 성은 아주 풍부했던 곳이에요. เมืองโซโดมเป็นสถานที่ที่อุดมสมบูรณ์มากนะครับ 그 풍부한 곳에서 ในที่แห่งนั้นที่อุดมสมบูรณ์ 롯의 위치는 높았어요. ตำแหน่งของโลดสูงนะครับในเมืองนั้น 지난번에 우리가 말씀 나눴죠. ในสัปดาห์ที่ผ่านมาเราได้แบ่งปันพระวจนะกันไป 천사들이 소돔성에 롯이 앉아 있을 때 찾아왔어요. ทูตสวรรค์มาหาโลดในตอนที่โลดนั่งอยู่ที่เมืองโซโดม 그 소돔성에 앉아 있다는 표현은요. แล้วการที่พระคัมภีร์เขียนอธิบายว่านั่งอยู่นะครับ 재판관이라든지 아주 부유한 위치에 있는 사람을 의미하는 거예요. เป็นความหมายที่บ่งบอกว่าไม่เขาเป็นผู้พิพากษาเขาเป็นผู้ที่มีตำแหน่งในเมืองนั้น 그러니까 롯은 소돔성에서 아주 풍부하게 여유 있게 살았다는 거예요. นั่นหมายความว่าโลดดำเนินชีวิตในเมืองนั้น โดยมีความอุดมสมบูรณ์และเหลือเฟือครับ 그렇게 풍부하게 여유 있게 살고 있는 사람에게 산으로 도망가려니까 แล้วพอทูตสวรรค์มาบอกกับคนที่ใช้ชีวิตอย่างอุดมสมบูรณ์สุขสบาย บอกให้หนีไปที่ภูเขา 그게 쉬운 겁니까? คิดว่ามันง่ายไหมล่ะครับ 세상에서 내가 지금 잘 살고 있는데 편안하다고 하는데 เราใช้ชีวิตในโลกอย่างสะดวกสบายมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์ 교회에 가려니까 แล้วมาบอกว่าให้มาคริสตจักร 그게 들립니까? ฟังได้ไหมล่ะครับ 그래서 소돔성이 세상이라면은요. นั่นเป็นเหตุผลที่ถ้าเราบอกว่าโซโดมคือโลก 그저 높기만 하고 아무것도 보이지 않는 산은요. ภูเขาที่สูงอย่างเดียวไม่มีอะไรเลย 그 세상에서 빠져나온 구원이요 교회인 คือ 거예요. ความรอดและคริสตจักรที่ออกมาจากโลกครับ 그 선택이 중요한 เพราะฉะนั้น 거예요. การเลือกจึงสำคัญ 하나님께서 천사들을 통해서 선택할 수 있는 기회를 주신 พระ 거예요. เจ้าให้โอกาสในการเลือกโดยผ่านทูตสวรรค์ 근데 영적인 눈이 어둡다 보니까 แต่เนื่องจากสายตาฝ่ายวิญญาณของเขามืดบอด 어느 정도로 영적인 눈이 어두웠느냐? แล้วมืดขนาดไหน 천사들이 소돔에 사는 사람들이 그 천사들을 요구했을 때 ในตอนที่เหล่าคนในเมืองโซโดมต้องการทูตสวรรค์ 롯이 자기 딸을 대신 주겠다고 할 정도로 타락한 도시였던 เมือง 거예요. นั้นเป็นเมืองที่เสื่อมถึงขนาดที่โลดจะมอบลูกสาวของเขาแทน 그러니까 천사들이 เพราะฉะนั้นทูตสวรรค์ครับ 그 사람들을 눈을 멀게 한 거지요. จึงให้คนในเมืองนั้นตาบอด 그러니까 그 소돔성은 눈먼 도시인 거예요. เมืองนั้นจึงกลายเป็นเมืองตาบอดครับ 겉으로는 풍부하고 발전해 본 것처럼 보이지만 ภายนอกดูเหมือนอุดมสมบูรณ์มีพร้อม 영적으로는 이미 멸망받은 곳이에요. แต่ฝ่ายวิญญาณนั้นพินาศไปแล้วครับ 그 사실을 볼 수 있는 영적인 눈이 없었던 แล้ว 거예요. เขาไม่มีสายตาฝ่ายวิญญาณที่จะมองเห็นความจริงนี้ 그 결국은 แล้วสุดท้าย 멸망받을 수밖에 없었던 거지요. จึงต้องรับการพินาศครับ 갑자기 멸망된 것이 มัน 아니라 ไม่ใช่ว่าอยู่มาวันหนึ่งแล้วพินาศไม่ใช่นะครับ 멸망받을 수밖에 없는 자리 속에 있다가 결국은 그 기회를 얻지 못하니까 기회를 회복하지 못하니까 망한 거예요. แต่พออยู่ในสภาพการแบบนั้นมาโดยตลอด และไม่ได้รับโอกาสที่จะได้รับการลื้อฟื้นและไม่รับโอกาสนั้นก็เลยพินาศครับ 그래서 저희가 배워야 될 것이 뭐냐? เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราต้องเรียนรู้คืออะไรครับ 우리는 선택의 기준이 확실해야 มาตร 돼요. ฐานในการเลือกของเราต้องชัดเจนครับ 내가 유리하고 뭔가 나의 이익을 위한 것이 아니라 ไม่ใช่เพื่อผลประโยชน์หรือกำไรของตัวเราเอง 그리스도를 통한 하나님이 기준이 돼야 되는 거예요. แต่พระคริสต์ที่พระเจ้าทรงประทานให้ต่างหากครับที่ต้องเป็นมาตรฐาน 그러기 위해서 우리는요 แล้วเพื่อที่จะเป็นแบบนั้นนะครับ 영적인 눈을 뜨고 있어야 되는 เรา 거예요. ต้องลืมตาฝ่ายวิญญาณครับ 그러면서 중요한 게 뭐냐면 และในเวลาเดียวกันสิ่งที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งครับ 때로는 내가 부족할 때 내 이웃에요 ในตอนที่เราไม่ในตอนที่เราขัดสนนะครับ 나를 위해 기도해 주는 사람이 있어야 되는 거예요. เราต้องมีคนที่อธิษฐานเผื่อเราครับ 그래서 우리가 이 땅에서의 만남이 필요한 거예요. เพราะฉะนั้นการพบเจอในแผ่นดินนี้จึงจำเป็นครับ 저와 여러분들을 위해서 주위에서 기도해 주는 사람이 있습니까? เพื่อตัวท่านเองมีคนอธิษฐานเผื่อท่านไหมครับ 나를 위해 기도해 주는 사람이 있다는 것은 엄청나게 기쁜 일이고 감사할 일인 การ 거예요. ที่มีใครบางคนอธิษฐานเผื่อเรานั่นคือเรื่องที่น่ายินดีและน่าขอบพระคุณ 저도 제가 제 자신을 볼 때요. ในตอนที่อาจารย์มองดูตัวอาจารย์เองนะครับ
부족함을 느끼고 ก็รู้สึกถึงความขัดสน 때로는 실수도 하고 ในบางครั้งก็ผิดพลาด 때로는 죄도 짓고 ในบางครั้งทำบาปด้วย 그럴 때 돌아설 수 있는 이유가 และ 뭐냐? เหตุผลที่สามารถหันหลังกลับมาได้คืออะไรรู้ไหม 그건 ครับ 제 능력으로 되어지는 것이 아니라 ไม่ใช่ด้วยความสามารถของตัวอาจารย์เอง 태국이라는 나라의 선교 때문에 저를 위해서 기도해주는 기도팀들이 있기 เพราะมี 때문이에요. ทีมอธิษฐานที่อธิษฐานเพื่อการทำภารกิจในประเทศไทย 오늘 절대 구원받을 수 없는 롯이 그 딸들과 함께 그래도 구원을 받은 증거가 뭐냐? งั้นหลักฐานของการที่โลดและลูกสาวของเขาได้รับความรอดคืออะไรรู้ไหมครับ 그들을 바라보면서 기도했던 아브라함입니다. เพราะอับราฮัมที่อธิษฐานเผื่อเขาโดยเฝ้ามองพวกเขาอยู่ 하나님이 불순종한 롯과 그 가족들을 구원해 줄 이유가 하나도 없어요. เหตุผลที่พระเจ้าต้องให้ความรอดกับครอบครัวของโลดและตัวโลดไม่มีสักอย่างนะครับ 이유가 있다면 แต่ถ้าจะให้เลือก 아브라함의 기도 때문에 เพราะคำอธิษฐานของอับราฮัมครับ 아브라함이 붙잡은 언약 때문에 เพราะพันธสัญญาที่อับราฮัมยึดจับเอาไว้ 그들을 살려준 พระเจ้า 거예요. ก็เลยให้พวกเขารอดครับ 그래서 누군가가 나를 위해 우리를 위해 기도하고 있다는 것은 เพราะฉะนั้นการที่มีใครบางคนอธิษฐานเผื่อเราอยู่ 감사해야 되는 거고요. เป็นเรื่องที่น่าขอบพระคุณครับ 우리가 어떠한 상황이 있을 때, 문제가 있을 때 แล้วในตอนที่เรามีปัญหาหรือเผชิญกับเหตุการณ์บางอย่าง 우리가 우리 주변 사람들에게 기도를 부탁하는 것은요. และการที่เราขอคนรอบข้างอธิษฐานเผื่อเรา 기도도 부탁하는 거지만 그것은 나의 믿음이기도 한 นั่น 거예요. เป็นการขอฝากแต่ในเวลาเดียวกันมันคือความเชื่อของเราด้วยครับ 기도에 대해서 ในเรื่องของการอธิษฐาน 그 기도의 능력에 대해서 믿는 เป็นความ 믿음이에요. เชื่อที่เราเชื่อในฤทธานุภาพของการอธิษฐาน 그래서 저와 여러분들은 เพราะฉะนั้นสำหรับเรานะครับ 누군가를 위해서 기도할 줄 알아야 되고 เราต้องอธิษฐานเผื่อคนอื่นเป็น 또 누군가는 나를 위해서 기도할 수 있도록 우리가 그 만남의 관계를 가져야 และ 된다는 เรา 거예요. ต้องมีความสัมพันธ์ที่ใครบางคนอธิษฐานเผื่อเราด้วย 그게 교회에서만 가능한 และ 거예요. สิ่งนี้เป็นไปได้ในคริสตจักรเท่านั้นครับ 여러분 교회와 세상이 다른 게 뭡니까? ทุกท่านครับอะไรคือความแตกต่างของโลกกับคริสตจักรครับ 이 교회도 세상 가운데 있어요. คริสตจักรก็อยู่ท่ามกลางโลกเช่นกัน 근데 세상과 다른 게 뭐냐면 แต่สิ่งที่แตกต่างจากโลกคืออะไรรู้ไหมครับ 세상이 이루기 힘든 화평을 이룬 곳이 교회예요. สถานที่โลกที่มีสันติสุขได้ยากคริสตจักรกับมีสันติสุขได้ 우리가 하나 되게 될 수 없는 우리를 하나 되게 할 수 있는 유일한 힘이 그리스도 안에 있기 때문에 เพราะ 그렇습니다. อะไรเรามนุษย์ที่ไม่สามารถเป็นหนึ่งเดียวกันได้ แต่พระคริสต์ทรงมีฤทธานุภาพที่ให้มนุษย์เหล่านั้นเป็นหนึ่งเดียวกันได้ครับ 그래서 우리가 말씀을 정리하면요. เพราะฉะนั้นถ้าเราสรุปพระวจนะในวันนี้นะครับ 우리는 하나님의 나라를 이 땅에서 체험해야 돼요. เราต้องสัมผัสถึงแผ่นดินของพระเจ้าในแผ่นดินนี้ครับ 근데 하나님의 나라를 어떻게 우리가 체험할 수 있느냐? แล้วเราจะสัมผัสถึงแผ่นดินของพระเจ้าได้ยังไง 타락한 이 세상을 통해서 우리가 하나님 나라를 체험하는 거예요. เราจะสัมผัสถึงแผ่นดินของพระเจ้าโดยผ่านแผ่นดินโลกที่เสื่อมอยู่ครับ 여러분 타락한 이 세상, ทุกท่านครับโลกนี้ที่เสื่อม 이 세상 나라에서 이대로 살다가 ใช้ชีวิตแบบนี้ 이대로 죽는다고 하면 แล้วตายไป 이 세상을 창조하고 인간을 창조하신 하나님이 전능자요 사랑의 하나님이 맞습니까? ถ้าโลกนี้เสื่อมโลกนี้ที่เสื่อมเราใช้ชีวิตอยู่ในโลกและตายและจบไป พระเจ้าจะเป็นพระเจ้ามหิทธิฤทธิ์และพระเจ้าเป็นพระเจ้าแห่งความรักไหมครับ 그럴 수는 없는 거지요. จะเป็นแบบนั้นไม่ได้ 이 타락한 세상의 나라가 있기를 통해서 하나님의 나라를 우리가 볼 수 있어야 โด 돼요. ยผ่านแผ่นดินโลกที่เสื่อมนี้เราต้องมองเห็นถึงแผ่นดินของพระเจ้าครับ 그래서 이 땅에 그 증거로 보여준 것이 뭐죠? แล้วหนึ่งสิ่งที่พระเจ้าให้เห็นในโลกนี้คืออะไร 그게 방주요. นั่นคือเรือครับ 그게 도피성이요. และนั่นคือเมืองลี้ภัยครับ 그게 성소입니다. และนั่นคือวิสุทธิสถานครับ 우리가 세상에서 뭘 바라봐야 되느냐? เราต้องมองเห็นอะไรในโลกนี้ 영원한 하나님의 나라를 방주를 통해서 보는 เรา 거예요. มองเห็นแผ่นดินของพระเจ้าที่เป็นนิรันดร์โดยผ่านเรือโนอาห์ 도피성을 통해서 보는 เราม 거예요. องเห็นโดยผ่านเมืองลี้ภัย 성막과 성전을 통해서 보는 เรามอง 거예요. เห็นโดยผ่านเต็นท์พระพาและวิสุทธิสถาน 근데 그 방주, 그 도피성, 그 성소의 의미가 뭡니까? แต่ความหมายของเรือโนอาห์เมืองลี้ภัย หรือวิสุทธิสถานมีความหมายอะไรครับ 다른 표현, 다른 모양으로 나타났지만 하나는 뭐냐? 그리스도예요. มีรูปแบบที่แตกต่างกันนะครับ แต่แก่นแท้คือพระคริสต์ครับ 다른 말로 하면 이 땅에서 우리가 하나님 나라를 어떻게 체험할 수 있느냐? ถ้าพูดเป็นอีกคำหนึ่งนะครับ เราจะสัมผัสถึงแผ่นดินของพระเจ้าในแผ่นดินโลกนี้ยังไง
그리스도가 주인 되는 곳은 그 어디냐 하늘나라라 그랬어요. ที่พระคริสต์ทรงเป็นเจ้านายที่นั่นแหละครับแผ่นดินของพระเจ้า 베드로가 감옥에 갇혔고 เปโตรติดคุก 바울이 감옥에 갇히고 เปาโลติดคุก 그때 ในตอนนั้น 그곳에 그리스도가 계시면 그곳은 하나님의 나라가 되는 ถ้า 겁니다. ในที่แห่งนั้นที่ไปพระคริสต์ทรงอยู่ด้วยนั่นแหละครับแผ่นดินของพระเจ้า 그래서 저와 여러분들은 이 땅에서 하나님의 나라를 체험하는 거예요. เพราะฉะนั้นเราจึงต้องมีประสบการณ์และสัมผัสถึงแผ่นดินของพระเจ้าในแผ่นดินนี้ครับ 그 체험하는 또 하나의 증거가 뭐냐? แล้วอีกหนึ่งหลักฐานที่เราจะมีประสบการณ์หรือสัมผัสถึงแผ่นดินของพระเจ้าคืออะไร 우리가 말씀을 기억하는 คือการ 거예요. จดจำพระวจนะครับ 여러분 기억하지 않는 것이 죄라 ทุกท่าน 그랬습니다. ครับการไม่จดจำคือบาปนะครับ 그래서 우리에게는요 เพราะฉะนั้นสำหรับเรา 그 말씀을 기억할 수 있는 믿음이 เรา 필요해요. ต้องมีความเชื่อที่สามารถจดจำพระวจนะได้ 그래서 우리에게 어떤 믿음이 필요하냐? เพราะฉะนั้นเราจึงจำเป็นที่จะต้องมีความเชื่อแบบไหน 말씀에 집중하는 믿음이에요. ความเชื่อที่จดจ่อในพระวจนะครับ 저와 여러분들이 말씀에 집중하는 믿음이 있다면 ถ้าเรามีความเชื่อที่จะจดจ่อในพระวจนะคำของพระเจ้า 그것은 어느 날 สิ่งนั้นวันหนึ่งครับ 능력으로 나타나게끔 จะ 돼 있어요. ปรากฏออกมาเป็นฤทธานุภาพ 그 능력으로 나타나는 증거가 뭐냐? หรือออกมาเป็นความสามารถและหลักฐานในเรื่องนี้คืออะไร 저와 여러분들이 집중해서 들은 그 말씀이요. พระวจนะที่เราฟังด้วยการจดจ่อนะครับ 나의 기도가 되어지고 나의 묵상이 되어지는 มั 거예요. นจะกลายเป็นคำอธิษฐานของเราและการไข้ควรของเราครับ 그럼 그것은 어떤 증거로 나타나느냐? แล้วสิ่งนี้จะปรากฏออกมาเป็นหลักฐานแบบไหน 우리가 살고 있는 이 세상, 우리가 살고 있는 이 현장이 보여지는 믿음으로 나타나게 돼 มันจะ 있어요. ปรากฏออกมาเป็นความเชื่อที่มองเห็นแผ่นดินนี้และทุ่งนานี้ที่เราดำเนินชีวิตอยู่ 여러분, 세상의 사람들은 세상에 살지만 ทุกท่านครับคนในโลกเขาใช้ชีวิตในโลก 그냥 육신의 관점으로만 보고 있는 แต่เขา 거예요. มองแค่เนื้อหนัง 저와 여러분들은 แต่เรา 영적인 눈으로, ต้องมองด้วยฝ่ายวิญญาณครับ 말씀의 눈으로 มองด้วยพระวจนะ 세상을 바라보는 เราต้อง 거예요. มองโลกด้วยพระวจนะครับ 그럼 그 수준만큼 보이는 거예요. งั้นเราก็จะมองเห็นโลกชัดเจนเท่ากับระดับของตัวเรา 그럴 때 저와 여러분들이요. แล้วในตอนนั้นเองแหละครับ 우리에게 때를 따라 주시는 이 하나님의 말씀이 우리 개인에게는 메시지가 되는 พระ 거예요. วจนะที่พระเจ้าทรงมอบให้ตามวาระนั้นมันจะกลายเป็นเมสเสจในชีวิตของเราครับ 그래서 여러분들이 기억하셔야 되는 게 เพ 뭡니까? ราะฉะนั้นสิ่งที่ทุกท่านจะต้องจดจำไว้คืออะไรครับ 우리는 기도는 많이 해요. เราอธิษฐานเยอะครับ 기도는 많이 하는데 중요한 건 뭐냐면 อธิษฐานเยอะแต่สิ่งที่สำคัญคืออะไรทราบไหมครับ 정말 믿고 하는 기도가 맞는가? มันเป็นการอธิษฐานที่เราเชื่อจริงไหม 믿고 하는 기도가 맞다면요. ถ้ามันเป็นการอธิษฐานที่เราเชื่อจริง 우리는 그 기도가 실천이 돼야 돼요. ๆ การอธิษฐานนั้นต้องนำไปสู่การปฏิบัติของเราด้วย 기도는 많이 했는데 응답이 없는 것처럼 느껴지는 이유는 뭐냐? เหตุผลที่เรารู้สึกว่าเราอธิษฐานเยอะแต่เราไม่ได้รับคำตอบเลยเพราะอะไร 기도의 자리엔 있었는데 실천의 자리엔 없는 거예요. เราอยู่ในที่ของการอธิษฐานแต่เราไม่ได้อยู่ในที่ของการปฏิบัติครับ 저와 여러분들이 골방에서 기도를 했으면 ถ้าเราอธิษฐานในห้อง 그 사실이 사람들이 많은 광장에서 증거로 나타나야 돼요. การอธิษฐานเหล่านั้นจำเป็นที่จะต้องปรากฏออกมาในลานกว้างครับ 저와 여러분들이 이 모이는 교회에서 은혜를 받았다면 ถ้าเราได้รับพระคุณโดยผ่านคริสตจักรที่รวมตัวกันในเวลานี้ 흩어진 여러분들의 현장의 교회에서 그게 증거로 나타나야 돼요. คริสตจักรที่กระจายออกไปต้องปรากฏออกมาเป็นหลักฐานครับ 그게 전부 모여지면 뭐가 되느냐? และเมื่อสิ่งนี้รวมกันจะเป็นยังไงรู้ไหมครับ 그게 헌신입니다. นั่นแหละครับการอุทิศตัว 여러분 교회랑 세상이랑 특별히 다른 한 가지가 있어요. ทุกท่านครับมีหนึ่งสิ่งที่โลกกับคริสตจักรเนี่ยแตกต่างกันอย่างชัดเจน 세상은 열심히 한 만큼 세상에서는 돈이라는 거를 경제라는 걸 얻어요. โลกนะครับยิ่งพยายามมากแค่ไหน ขยันแค่ไหนก็จะได้รับสิ่งที่เรียกว่าเงินเป็นการตอบแทน 근데 교회에서 보면요. แต่ถ้าเราดูในคริสตจักรนะครับ 열심히 하는 사람일수록 ยิ่งเป็นคนที่ขยัน 돈을 받는 것이 아니라 돈을 더 많이 헌금을 하고 헌신을 하는 거예요. ไม่ใช่รับเงินแต่ถวายมากขึ้น 어떻게 이런 경우가 있습니까? มันจะเกิดเหตุการณ์แบบนี้ได้ยังไงครับ 반대도 아주 반대지요. มันตรงข้ามกันแบบสิ้นเชิง 근데 이게 교회와 세상이 다른 거예요. 이게 바로 은혜라는 แล้ว 거예요. เนี่ยแหละครับคือจุดแตกต่างของโลกกับคริสตจักรและนี่แหละครับคือพระคุณ 하나님이 이 세상에 미션을 주지 않으셨어요. พระเจ้าไม่ได้ให้พันธกิจหรือมิชชั่นกับโลกนะครับ 하나님이 미션을 어디다 주셨냐면 교회에다 주셨어요. พระเจ้าทรงมอบหน้าที่ของพระเจ้าให้กับใครให้กับคริสตจักรครับ 여러분 미션의 의미가 뭔지 ทุกท่าน 아십니까? ครับมิชชั่นเนี่ยแปลว่าอะไรทราบไหมครับ
남들이 가지 못하는 곳을 가는 게 คือ 미션이에요. การไปในที่ที่คนอื่นไปไม่ได้นั่นแหละครับเรียกว่ามิชชั่น 남들이 할 수 없는 것을 하는 것이 미션이에요. ทำในสิ่งที่คนอื่นทำไม่ได้นั่นแหละครับมิชชั่น 사람들은 대부분 คนส่วนใหญ่นะครับ 남들이 가지 않는 곳은 안 가려고 하고 พยายามที่จะไม่ไปในที่ที่คนอื่นไม่ไป 남들이 안 하는 것은 안 하려고 하는 และ 거지요. พยายามที่จะไม่ทำในสิ่งที่คนอื่นไม่ทำ 근데 미션은 뭐냐? แต่มิชชั่นคืออะไรรู้ไหมครับ 그건 그 반대로 하는 거예요. ทำตรงข้ามกันครับ 남들이 안 가기 때문에 내가 가는 거고 เพราะคนอื่นบอกไม่ไปเราเลยต้องไป 남들이 안 하기 때문에 내가 하는 거예요. เพราะคนอื่นไม่ทำเราเลยทำ 그걸 내 의로 하는 것이 아니라 แล้วไม่ได้ทำด้วยความชอบธรรมของตัวเอง 그 일에 하나님이 나를 선택해 주신 그것에 감사함으로 하는 거예요. แต่ทำด้วยการขอบพระคุณที่พระเจ้าเลือกเราให้ทำในสิ่งนี้ 저는 제 주위에 ในรอบตัวของอาจารย์นะครับ 저는 그렇게까지 못하지만 제 주위에 그런 분들이 있다는 거 하나만으로도 감사합니다. อาจารย์ทำถึงขนาดนั้นไม่ได้ แต่ว่าในรอบตัวอาจารย์มีคนที่สามารถทำแบบนี้ได้ก็เลยขอบพระคุณ 저와 여러분들이 미션을 수행하지 못한다고 하더라도요. ถึงแม้ว่าเราจะทำมิชชั่นนั้นไม่สำเร็จ 내 주위에 แต่ถ้าคนรอบข้างของเรา 그런 미션을 하는 사람이 있다는 거 하나만으로 여러분 감사하셔야 돼요. มีหนึ่งคนนั้นที่ทำในสิ่งนี้อยู่ขอให้เราขอบพระคุณครับ 그 사람 때문에 เพราะเขาคนนั้น 우리도 그 사람들의 길을 같이 따라갈 수 있는 기회가 있는 거예요. เราจึงยังมีโอกาสที่จะไปพร้อมกับพวกเขา 그래서 저와 เพ 여러분들은요. ราะฉะนั้นสำหรับเรานะครับทุกท่าน 마지막 우리의 믿음은 어떤 믿음이 돼야 ความ 되냐? เชื่อสุดท้ายของเราต้องเป็นความเชื่อแบบไหน 헌신으로 이어지는 믿음이 돼야 돼. เป็นความเชื่อที่เชื่อมไปสู่การอุทิศตัวครับ 그게요 이 땅에서의 하나님의 나라를 체험하는 แล้ 거예요. วนั่นคือการที่เรามีประสบการณ์ในแผ่นดินของพระเจ้าในแผ่นดินนี้ 그 능력이 어디서부터 나올 수 있느냐? 말씀을 기억하는 데서부터 나오는 거예요. และฤทธานุภาพหรือกำลังนั้นมาจากไหนมาจากการที่เราจดจำพระวจนะครับ 그래서 이 사실들을 깨닫고 이 사실들을 믿는 한 사람 한 사람이 우리에겐 중요한 거예요. แล้วหนึ่งคนที่รู้และเชื่อในความจริงในเรื่องราวเหล่านี้สำคัญครับ 여러분 우리에게 주어진 인생은 한 번뿐인 거예요. ทุกท่านครับชีวิตที่เราได้รับมามันเป็นชีวิตเพียงครั้งเดียว 우리 각자는요 เราแต่ละคนนะครับ 각자 한 명이에요. ก็เป็นหนึ่งคน 근데 우리의 삶이 아브라함 편에 선 삶이냐 롯의 편에 선 삶이냐 แต่การดำเนินชีวิตของเราจะเป็นการดำเนินชีวิตที่ยืนอยู่ฝั่งอับราฮัมหรือยืนอยู่ฝั่งโลด 그 한 사람으로부터 โดยผ่านหนึ่งคนนั้นแหละครับ 하나님의 역사는 쓰여지는 겁니다. ประวัติศาสตร์และการงานของพระเจ้าจะถูกเขียนขึ้น 그 시작이 어떻게 돼야 되느냐? และจุดเริ่มต้นนั้นต้องเริ่มต้นจากอะไร 우리는 빨리 소돔에서 그 말씀하신 산으로 옮겨야 เรา 돼요. ต้องย้ายจากโซโดมไปสู่ภูเขาที่พระเจ้าทรงตรัสไว้ 근데 중요한 건 뭐냐? แต่สิ่งที่สำคัญคืออะไรรู้ไหมครับ 60만 가면 안 된다는 거예요. ไปแค่เนื้อหนังไม่ได้ หรือไปแค่ตัวไม่ได้นะครับ 하나님은 소돔에서 롯의 가족들을 옮길 때예요. ในตอนที่พระเจ้าย้ายโลดและครอบครัวของเขา คือ ออกจากโซโดม 그 소돔을 뒤집어 버린다는 거예요. พระเจ้าพลิกโซโดมครับ 다시 말하면 우리가 소돔에서 산으로 갈 때 นั่นหมายความว่าจากโซโดมไปสู่ภูเขา 그냥 가는 것이 아니라 เราไม่ได้ไปเฉย 몸만 가는 것이 ๆ 아니라 แล้วไม่ได้ไปแก่ตัว 우리의 과거의 체질을 뒤집어 엎고 가는 แต่เรา 것이죠. ต้องพลิกอุปนิสัยเก่าทั้งหมดของเราในอดีต 우리의 과거의 체질을 갖고 이 교회에 오는 것이 아니라 ไม่ใช่มาคริสตจักรโดยเอาอดีตทั้งหมดมาด้วย 그 과거를 버리고 แต่ละทิ้งสิ่งเหล่านี้ 뒤집어 놓고 교회에 오는 거예요. พลิกฟื้นทั้งหมดแล้วมาที่คริสตจักรครับ 60만 오는 것이 아니라 우리의 과거의 체질을 버리고 말로만 오는 것이 아니라 우리의 삶이 오는 거죠. เพราะฉะนั้นมันหมายความว่าเราไม่ได้มาแค่ตัวไม่ได้มาแค่คำพูด แต่เรามาด้วยการดำเนินชีวิตครับ 근데 우리가 이걸 바꾼다는 것은 쉬운 게 แล้ว 아니에요. การที่เราพลิกฟื้นสิ่งเหล่านี้เนี่ยมันไม่ใช่เรื่องง่ายครับ 어렵고 힘든 มัน 거예요. ลำบากและทนทุกข์ด้วยครับ 근데 문제는 뭐냐? แต่สิ่งที่สำคัญคืออะไร 어려워야 되는 거예요. มันต้องลำบากครับ 힘들어야 되는 มัน 거예요. ต้องเหนื่อยครับ 때로는 우리가 죽어야 되는 ใน 거예요. บางครั้งเราต้องตายครับ 그만큼 힘든 일일 수 있어요. เพราะมันลำบากขนาดนั้นเลยครับ 근데 우리가 힘들 때 힘들면 괜찮은데 แต่ว่าในตอนที่เราลำบากมันจะไม่มีปัญหาครับ 힘들 때 힘들지 않으려고 하는 게 더 힘든 แต่ 거예요. ว่าสิ่งที่ลำบากจริง ๆ คือในเวลาที่เราต้องลำบากแต่กลับไม่อยากลำบากนั่นแหละลำบากจริง 그게 우리의 ๆ 체질이거든요. แล้วนั่นคืออุปนิสัยหรือสันดานของเราครับ 어려움은 어려운 걸 인정하면 되는데 ความยากลำบากเราแค่ยอมรับว่ามันคือความยากลำบาก 그래야 그 어려움을 거쳐서 เราถึงจะข้ามสิ่งนี้ไป 기쁨이
오고 감사가 오는데 ความยินดีและการขอบพระคุณถึงจะเข้ามา 우리는 그 어려움에서 도망을 가려고 하는 แต่ 거예요. เรามักจะไม่เดินผ่านความยากลำบาก แต่เรามักจะเดินหนีความยากลำบากครับ 소돔에서 도망가라 그랬지 어려움에서 도망가라 그러지 않았거든요. พระเจ้าบอกให้หนีออกจากโสโดมไม่ได้บอกว่าให้หนีออกจากความยากลำบาก 그래서 우리는 죽을 일이 있으면 사실 죽으면 되는 เพ 거예요. ราะฉะนั้นถ้ามีเรื่องเหตุการณ์ที่เราต้องตายก็แค่ตายครับ 근데 우리의 체질이 แต่อุปนิสัยของเรา 그게 안 되기 때문에 하나님은 우리 체질을 뒤바꾸려는 มัน 거예요. ทำไม่ได้ พระเจ้าก็เลยจะเปลี่ยนอุปนิสัยของเราครับ 이해를 돕기 위해서요. เพื่อที่จะให้ทุกท่านเข้าใจมากขึ้นนะครับ 한 가지 말씀을 드리면 ขอพูดเพิ่มอีกหนึ่งเรื่องนะครับ 어떤 70세가 된 노인네가 มีคุณตาท่านหนึ่งอายุ 70 지금이 70이면 노인네도 사실 아니죠. จริงๆ ตอนนี้70 นี่เรียกว่าคุณตาก็ไม่ได้นะครับ 70이 되신 분이 มีท่านหนึ่งที่อายุ 70 แล้ว 골프장에 친구들이랑 같이 이제 골프를 치러 갔는데 เขาไปตีกอล์ฟที่สนามกอล์ฟกับเพื่อนๆของเขานะครับ 아주 20대 젊은 여자를 데리고 온 거예요. แล้วเขาพาผู้หญิงอายุ 20 มาด้วย 그냥 같이 옆에 있던 멀리서 보던 친구들이 ช่วงวัย 20 นะครับ แล้วก็เพื่อนๆของเขาที่เห็นเนี่ย 놀란 거지요. ก็ตกใจครับ 어떻게 저 나이에 저렇게 젊은 여자랑 같이 올 수 ว่า 있을까? อายุปูนนี้แล้วทำไมถึงมีแฟนเด็กขนาดนี้ 분명히 친척도 아니고 자녀도 아닌 거 เพราะ 아니까요. ว่าเขารู้ถูกไหมครับว่าไม่ใช่ญาติแน่นอน แล้วก็ไม่ใช่ลูกหลานแน่นอน 그 친구들이 와서 물어본 แล้ว 거예요. เพื่อนๆก็เลยมาถามเขาครับ 아니 어떻게 그 나이에 그런 애인이랑 같이 골프를 치러 올 수 ว่า 있느냐? อายุปูนนี้แล้วทำไมถึงมีแฟนเด็กได้ 그러니까 이 친구가 나이 여자랑 같이 온 친구가 แล้วเขาคนนี้ครับที่มาพร้อมกับแฟนเด็กของเขา 애인이 아니라 부인이 되는 거예요. เขาบอกว่าไม่ใช่แฟนแต่เป็นภรรยาเขา 그 친구들은 더 놀란 거지요. เพื่อนก็ช็อกหนักเลยครับ 아니 어떻게 무슨 능력으로 아무리 돈이 많아도 저렇게 젊은 여자를 아내로 삼을 수가 ว่า 있느냐? โอ้โหถึงจะรวยขนาดนั้น แต่มีภรรยาอายุ 20 กว่าเนี่ยนะมันเป็นไปได้ยังไง 그랬더니 이 사람이 얘기를 하는 แล้ว 거예요. คนนี้เขาก็เลยพูดแบบนี้ครับว่า 내가 저 여자랑 결혼하기 위해서 좀 거짓말을 했다. ว่าเพื่อที่จะแต่งงานกับภรรยาคนนี้เนี่ยเขาโกหกไป 무슨 말을 했느냐? เขาโกหกว่าอะไร 무슨 거짓말이냐? โกหกอะไร 나이를 좀 속였다는 거예요. เขาบอกว่าเขาโกหกอายุตัวเองครับ 20년을 속였다는 เขาบอก 거예요. ว่าโกหกไป 20 ปี 그러니까 친구들이 แล้วเพื่อนๆก็เลยงงครับ 나이 70인데 20년을 줄였으면 그럼 50이라 그랬다는 บอ 거냐? กว่าก็เพื่อนอายุ 70 งั้นลดไป 20 ก็หลอกว่าตัวเองอายุ 50 อย่างนี้เหรอ 그랬더니 그 젊은 여자랑 같이 온 사람이 얘기를 한 거예요. แล้วเจ้าตัวก็พูดแบบนี้ครับ 20년을 줄인 게 아니라 20년을 더 늘린 เขา 거예요. บอกว่าเขาไม่ได้โกหกโดยลดอายุของตัวเอง 20 แต่เขาเพิ่มอายุตัวเองไป 20 ครับ 50이라 그런 게 아니라 90이라고 얘기를 한 นั่น 거예요. หมายความว่าเขาโกหกภรรยาว่าเขาอายุ 90 ไม่ใช่ 50 아시는 분은 이해되신 분 이해가 되셨죠? คนที่เข้าใจก็คงน่าจะเข้าใจนะครับว่าทำไม 그냥 70이라 그랬으면 그 젊은 여자가 결혼을 안 해줬을 텐데 ถ้าเป็น 70 เนี่ยภรรยาสาวคนนั้นก็คงไม่แต่งด้วย 50이라 그랬어도 안 해줬을 텐데 ถ้าเป็น 50 ก็คงจะไม่พูด 90이라고 แต่ 얘기하니까 พอพูดว่า 90 ปุ๊บ 다시 말해서 곧 죽겠다고 하니까 산 หรือถ้า 거예요. พูดง่ายๆคือใกล้จะตายแล้ว ก็เลยแต่งด้วย 어떻게 여러분들 말씀 들을 때 웃으셔야지 비유를 들 때만 웃으시면 매일 제가 이런 걸 얘기해야 되잖아요. ถ้าทุกท่านหัวเราะตอนยกตัวอย่างเนี่ยอาจารย์ก็ต้องเอายกตัวอย่างมาเยอะๆนะครับ 여러분 ทุกท่านครับ 우리가요 สำหรับเรานะครับ 어려운 일이 있으면 어려워야 돼요. ถ้ามีเรื่องที่ต้องยากลำบากเราต้องลำบากครับ 힘들 일이 있으면 힘들어야 돼요. ถ้ามีเรื่องที่เราต้องเหนื่อยเราก็ต้องเหนื่อยครับ 죽을 일이 있으면 죽어야 돼요. ถ้ามีเรื่องที่เราต้องตายเราก็ต้องตายครับ 왜냐 하나님이 우리를 เพราะอะไรรู้ไหมครับ 지켜보고 เพราะ 계시니까요. พระเจ้าเฝ้ามองเราอยู่เสมอ 문제는 우리가 안 힘들려고 하고 안 어려우려고 하고 안 죽으려고 하는 게 문제인 แต่ 거예요. ปัญหาคือเราพยายามที่จะไม่เหนื่อย พยายามที่จะไม่ลำบาก พยายามที่จะไม่ตายมันเลยลำบากครับ 마지막 결론으로요. สุดท้ายสรุปนะครับ 여러분은 진짜 소돔을 기억하셔야 ขอ 돼요. ให้ทุกท่านจดจำโซโดมเอาไว้ 소돔의 진짜 죄가 뭐냐? บาปที่แท้จริงของโซโดมคืออะไร 에스겔서 16장 49절에서 50절에 보면요. ถ้าเราดูในพระธรรมเอเสเคียลบทที่ 19 ข้อ 49 ถึง 50 นะครับ 롯과 그의 딸들이 교만했다 그랬어요. เขาบอกว่าโลดและลูกสาวของเขาได้ทำการหยิ่งพยอง 그 교만이 뭐냐?
หรือจองหองนะครับ 말씀에 불순종한 และ 거예요. การหยิงยโสนั้นคืออะไรคือการที่ไม่เชื่อฟังพระวจนะครับ 그리고 또 하나의 죄가 뭐냐? และอีกหนึ่งสิ่งที่เขาบาปคืออะไรรู้ไหมครับ 물질의 풍족함이에요. คือความเหลือเฟือหรือความอุดมสมบูรณ์ในทรัพย์ครับ 여러분 물질이 풍족한 게 뭐가 죄가 ทุก 됩니까? ท่านครับการที่มีทรัพย์เยอะมันจะเป็นบาปได้ยังไงครับ 여러분 말씀에 순종이 없는 물질의 풍족함은 죄로 이어질 수 있는 ทุก 거예요. ท่านครับ การไม่เชื่อฟังบวกกับการมีทรัพย์เยอะจะนำไปสู่ความบาปครับ 또 하나는 อีก 태평함이에요. หนึ่งสิ่งคือความสงบของเขาครับ 평안한 게 얼마나 ควา 좋습니까? มสงบเป็นสิ่งที่สบายและดีขนาดไหน 근데 그 평안함이 어디로부터 오느냐 แต่ 이거지요. ความสงบนั้นมาจากไหน 그게 세상으로부터 나로부터 오는 평안이면 그건 오래 가지 못하는 ถ้าความ 평안이에요. สงบสุขนั้นเป็นความสงบที่มาจากโลกมาจากตัวเราเอง มันคือความสงบที่อยู่ไม่นานครับ 그래서 소돔의 진짜 제약은 뭐냐? เพราะฉะนั้นบาปที่โสโดมได้ทำคืออะไร 말씀에 불순종한 คือการ 거예요. ไม่เชื่อฟังพระวจนะครับ 그래서 저와 여러분들이 붙잡아야 되는 말씀이 뭐냐? เพราะฉะนั้นพระวจนะที่เราจำเป็นที่ต้องยึดจับเอาไว้คืออะไร 시편 16편 11절에 보면요. ถ้าเราดูในสดุดีบทที่ 16 ข้อ 11 นะครับ 주께서 생명의 길을 내게 보이시리니 ตัดไว้แบบนี้ครับว่าพระองค์ทรงสำแดงวิถีแห่งชีวิตแก่ข้าพระองค์ 주의 앞에 충만함이 있어 주의 오른쪽에 영원한 즐거움이 있다. ต่อพระพักตร์พระองค์มีความต่อพระพักตร์พระองค์มีความยินดีเปี่ยมล้น ในพระหัตถ์ขวาของพระองค์มีความเพลิดเพลินอยู่เป็นนิด 우리의 생명은요. ชีวิตของเรานะครับ 그리고 우리가 가는 인생의 길은요. แล้วทางแห่งชีวิตที่เราจะเดินไปนะครับ 하나님께 달려 있어요. อยู่กับพระเจ้าครับ 그래서 우리가 구할 것은 งั้นสิ่งที่เราต้องขอ 그 하나님으로 그 말씀으로 충만하기를 구하면 돼요. คือการเพียงพอและเต็มล้นด้วยพระวจนะและด้วยพระเจ้าก็พอครับ 그때 우리의 삶에요. ในตอนนั้นเองครับที่ชีวิตของเรานั้น 주의 오른손이 함께함으로 โดยผ่านการที่พระหัตถ์ขวาของพระองค์อยู่ร่วมกับเรา 영원한 즐거움이 있는 거예요. เราจะมีความเพลิดเพลินที่เป็นนิรันดร์ครับ 근데 반대로 แต่กลับกัน 주의 오른손에 영원한 즐거움이 없다는 것은 การที่ไม่มีความเพลิดเพลิน อันเป็นนิรันดร์ในพระหัตถ์ขวาของพระเจ้า 왼쪽에 저주가 임한다는 นั่นหมายความ 거예요. ว่าในฝั่งซ้ายจะมีคำสาปแช่งรอเราอยู่ 내게 즐거움이 임하지 않으면 ถ้าเราไม่มีความเพลิดเพลิน 내게 영원한 즐거움에 대한 소망이 ถ้า 없으면 เราไม่มีความหวังในความเพลิดเพลินอันเป็นนิรันดร์นี้ 그 좌편에는 재앙이 임하는 거예요. ฝั่งซ้ายจะมีความชั่วเข้ามาครับ 그래서 저와 여러분들은 เพราะฉะนั้นสำหรับเรานะครับ 말씀의 은혜를 받으셔야 되고 말씀을 붙잡으셔야 되는 ขอ 거예요. ให้เราได้รับพระคุณจากพระวจนะและยึดจากพระวจนะเอาไว้ 그래서 롯과 소돔을 기억하려는 것은 และการที่บอกว่าให้จดจำโลดและเมืองโสโดม 곧 타락한 그 소돔성을 기억하기보다는 그곳을 통해서 하나님의 나라를 기억하려는 겁니다. ให้จดจำแผ่นดินของพระเจ้าครับ โดยผ่านโสโดมและโลด 그리고 우리가 그 롯의 자리에 있는 것이 아니라 แล้วอย่าอยู่ในที่ของโลดครับ 그 롯과 롯의 가족을 구원하는 자리에 있기를 기억하려는 แต่ 거예요. ขอให้เราจดจำไว้ว่าเราจะต้องอยู่ในตำแหน่งที่กอบกู้พวกเขา 그 기억을 가지고 ขอให้เราจดจำสิ่งเหล่านี้เอาไว้ 승리하시는 한 주간이 되시기를 예수 그리스도 이름으로 และ 축복합니다. มีชัยชนะตลอดทั้ง1สัปดาห์นี้นะครับขออวยพรในพระนามพระเยซูคริสต์ 하나님 ขอบ 감사합니다. พระคุณพระเจ้า 롯과 롯의 가족을 기억하게 하시니 ขอบพระ 감사합니다. คุณพระองค์ที่ให้เรานั้นได้จดจำถึงโลดและครอบครัวของเขา 그들이 살았던 소돔을 통해서 โดยผ่านโสโดมที่พวกเขาเคยดำเนินชีวิต 하나님의 나라를 보게 하시니 ขอบพระ 감사합니다. คุณพระเจ้าที่ให้เรานั้นได้เห็นถึงแผ่นดินของพระองค์ 날마다의 삶 속에 말씀을 통하여 하나님의 나라를 바라보고 기억할 수 있게 하여 และขอ 주옵소서. ให้ทุกการดำเนินชีวิตเราจะจดจำในพระวจนะคำของพระเจ้าได้ และมีประสบการณ์กับการที่พระวจนะคำของพระเจ้านั้นสำเร็จในชีวิตประจำวันของเรา 그러한 한 사람을 통해서 하시고자 하는 하나님의 계획을 보는 한 주간이 되게 하여 ขอให้ 주옵소서. เป็น1สัปดาห์ที่เราจะมองเห็นถึงน้ำพระทัยและแผนการของพระเจ้าที่มีตอนหนึ่งคนนั้น 감사를 드리며 살아계신 우리 주 예수 그리스도 이름으로 อ 기도드립니다. ธิษฐานขอพระคุณในพระนามพระเยซูคริสต์ผู้ทรงพระชนอยู่ 아멘.